วัสดีค่ะชวนทำขนมนมเนยง่ายๆกับ Easy Food บาชยาค่ะ คลิปนี้มาชวนทำเค้กโรลผลไม้รวมค่ะ สูตรเค้กง่ายๆ เค้กโรลโฮมเมด เค้กโรลนุ่มๆ ไร้สารเสริม เราไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกเราก็มาแช่ลูกเกดก่อนค่ะ แช่ด้วยน้ำร้อนประมาณ 15-20 นาที จากนั้นเราก็จะเทน้ำทิ้งแล้วก็พักไว้ให้เขาเสด็จน้ำค่ะ เมื่อพักไว้จนเสด็จน้ำดีแล้วจะนำลูกเกดมาหั่นให้พอหยาบบางชิ้นเขาจะชิ้นใหญ่เกินไปค่ะจะหั่นออกเป็นชิ้นเล็กหน่อย เสร็จแล้วก็พักลูกเกดไว้ก่อน ต่อไปเราก็มาทำการแยกไข่ค่ะใช้เป็นไข่ไก่เบอร์ 2จำนวน 3 ฟองเลือกใช้เป็นไข่สดใหม่เค้กจะได้ไม่คาว ไข่ขาวก็จะได้ตีขึ้นง่ายด้วยค่ะ ไข่ที่ใช้จะเป็นอุณหภูมิห้องนะคะ ต่อไปเรามาทำส่วนผสมของไข่แดงกันต่อค่ะ ใส่น้ำตาลทรายและเกลือลงไปในไข่แดง ตามด้วยน้ำสดและน้ำมัน ใช้เป็นน้ำมันพืช น้ำมันคาโนล่า หรือน้ำมันรำข้าวก็ได้ค่ะ แต่ไม่แนะนำเป็นน้ำมันปาล์มนะคะ ตามด้วยกลิ่นวานิลาเพื่อให้เค้กของเรามีกลิ่นหอม จากนั้นก็คนส่วนผสมให้เข้ากันค่ะ เมื่อคนจนเข้ากันดี ต่อไปเราก็จะใส่แป้งค่ะ ใส่เป็นแป้งเค้กบัวแดงนะคะ ร่อนแป้งเค้กลงไปในส่วนผสม ใช้ตะกร้อมือคนส่วนผสมให้เข้ากันค่ะ ในขั้นตอนนี้จะคนให้เข้ากันด้วยความเร็วนะคะจนกระทั่งส่วนผสมเข้ากันดี เมื่อส่วนผสมเข้ากันดีแล้วก็จะพักส่วนผสมของไข่แดงไว้ก่อน ต่อไปเราก็จะมาตีไข่ขาวค่ะ เปิดสปีดความเร็วกลางตีไข่ขาวจนขึ้นฟองหยาบเล็กน้อย จากนั้นใส่น้ำมะนาว ถ้าไม่มีใช้ครีมออฟทาท่าหรือน้ำส้มสายชูแทนได้ค่ะ จากนั้นก็ใส่น้ำตาลทรายลงไปแจ็คแบ่งใส่น้ำตาลทราย3 ครั้งนะคะ แต่ละครั้งจะให้ห่างกันประมาณ 10-15 วินาที ใส่น้ำตาลทรายไปเรื่อยๆจนกระทั่งน้ำตาลทรายหมด ใส่น้ำตาลทรายจนหมดแล้วเราก็จะตีต่อจนกระทั่งไข่ขาวมีลักษณะเป็นสีขาวนวลเป็นริบบอนตั้งยอดอ่อนปานกลางปลายงองุ้มประมาณนี้ก็ใช้ได้แล้วค่ะ จากนั้นก็จะตีต่อด้วยความเร็วต่ำอีกประมาณ30 วินาที ตักแบ่งไข่ขาวส่วนหนึ่งมาผสมกับส่วนผสมของไข่แดงค่ะ จากนั้นก็คนตะล่อมให้เข้ากันจากใช้ไม้พายด้วยนะคะ ถ้าเพื่อนๆถนัดใช้ตะกร้อมือก็สามารถใช้ได้เหมือนกันค่ะ คนตะล่อมส่วนผสมของไข่ขาวและไข่แดงให้เข้ากัน จากนั้นเราก็จะนำส่วนผสมนี้เทกลับไปในชามไข่ขาวเดิมค่ะ เทส่วนผสมนี้กลับลงไปในชามไข่ขาวเดิมแล้วก็คนตะล่อมด้วยความเบามือเหมือนเดิมค่ะ ตะล่อมส่วนผสมจนเข้ากันดีแล้วต่อไปเราก็จะนำไปใส่ถาดค่ะ ก่อนที่จะเทส่วนผสมลงไปในถาดจะโรยด้วยลูกเกดที่เราหั่นไว้ ตามด้วยมะละกอ3 สีปริมาณตามชอบเลยนะคะ อย่างวันนี้ของแจ็คก็ใส่เยอะเต็มถาดเลยค่ะ แต่ต้องระวังด้วยนะคะในส่วนของมะละกอจะค่อนข้างหวานเลยค่ะ ถ้าใส่เยอะก็อาจจะทำให้เค้กของเราหวานเกินไปนะคะเกลี่ยลูกเกดและมะละกอให้ทั่วถาดนะคะเป็นถาดขนาด 10x10 วางด้วยกระดาษรองอบโดยตัดให้สูงกว่าขอบถาดนะคะ จากนั้นเทส่วนผสมลงไปเราก็ปาดส่วนผสมให้ทั่วถาดเกลี่ยให้ทั่วแล้วก็ปาดให้เรียบก่อนนำเข้าอบก็อย่าลืมเคาะเบาๆเพื่อไล่อากาศด้วยค่ะ จากนั้นก็นำเข้าอบกันเลย อบที่อุณหภูมิ 170 องศา ใช้ไฟบนล่างไม่เปิดพัดลม ใช้เวลาประมาณ 17-18 นาทีค่ะ ข้อควรระวังอย่าลืมอุ่นเตาก่อนนำเข้าอบ 15-20 นาทีนะคะ เมื่อเค้กสุกแล้วก็นำออกจากเตาเคาะเบาๆเพื่อให้เค้กเซ็ตตัว
จากนั้นยกเค้กออกจากถาดดึงกระดาษออกแล้วก็พักเขาไว้ให้เย็นเมื่อเค้กเย็นแล้วเดี๋ยวเราจะมาม้วนกันก่อนจะม้วนแจ็คก็จะกลับด้านแล้วก็ดึงกระดาษรองอบออกเค้กที่ได้ก็จะสวยงามประมาณนี้เลยค่ะจากนั้นก็จัดการม้วนเลยค่ะเค้กโรลผลไม้สูตรนี้แจ็คไม่ใส่แยมหรือว่าครีมใดๆเลยนะคะเพราะว่าตัวเนื้อเค้กของเขาอร่อยอยู่แล้วแต่ถ้าเพื่อนๆอยากใส่ก็ตามที่สะดวกเลยค่ะม้วนเสร็จแล้วก็พักเขาไว้ประมาณ 15-20 นาทีเพื่อให้เซ็ตตัวจากนั้นก็นำออกมาตัดตามขนาดที่ต้องการเลยเนื้อเค้กที่ได้จะมีความนุ่มแล้วก็อร่อยด้วยผลไม้แห้งที่เราใส่นะคะลูกเกดแล้วก็มะละกอเชื่อมสูตรเค้กง่ายๆนะคะมือใหม่ก็ทำได้เพื่อนๆลองทำกันดูนะคะได้ผลยังไงก็มาคอมเมนต์คุยกันค่ะสำหรับคลิปนี้จะต้องลาไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ